นี่ค่ะคืออาหารเย็นค่ะพี่น้องอาหารดีท็อกค่ะพี่น้องดีท็อกซัดๆค่ะมื้อนี้ดีท็อกแซ่บๆวันนี้มาทำข้าวผัดกันค่ะข้าวผัดกระทะนะคะสไตล์แม่บ้านคนอเมริกันค่ะอันนี้ทำไปใกล้เสร็จแล้วค่ะดูหน้าตาสีสันสวยงามนะคะหลังจากขั้นตอนสุดท้ายนะคะเราก็โรยต้นหอมแล้วก็ผักชีลงไปข้าวผัดปูนานี่เป็นข้าวผัดที่ชอบใส่ผักเยอะๆนะคะเพราะว่าเป็นคนที่ชอบกินผักสีสันมันจะได้สวยงามนะคะโอ้สามีกำลังจะทำห้องน้ำใหม่เสียงให้ดังไปหน่อยสีสันของข้าวผัด Today I make a fried rice by hand. Easy way cooking Thai fried rice. Look at that, it's beautiful. It looks so yummy. Finally, the cook is done. สวัสดีค่ะวันนี้มานำเสนอนะคะว่าเป็นแม่บ้านแม่เรือนนะคะวันนี้จะมานำเสนอเมนูยอดฮิตของคุณสามีเมนูโปรดของคุณสามีนะคะคือกระเพราหมูค่ะมาดูส่วนประกอบนะคะส่วนประกอบมีอะไรบ้างนะคะก็คือหมูค่ะหมูที่ไม่ติดมันนะคะก็สับเรียบร้อยนะคะแล้วก็พริกและกระเทียมที่โขลกไว้เรียบร้อยนะคะแล้วก็ส่วนผสมไอ้พวกเครื่องปรุงก็จะมีนะน้ำมันหอยอันนี้ไม่เกี่ยวนะอันนี้คือเอ็กโรแล้วก็ข้าวหนอหมูนะคะน้ำตาลแล้วก็ซีอิ๊วดำเพื่อเพิ่มสีสันนะคะแล้วก็ซอสภูเขาทองแล้วก็ที่ขาดไม่ได้เป็นคนชอบกินถั่วนะคะถั่วแล้วก็นี่คืออิตาเลียนเบโซเพราะว่าเราไม่มีกะเพราไทยนะคะกะเพราไทยช่วงนี้อากาศหนาวเลยก็ต้องใช้อิตาเลียนกะเพราอิตาเลียนแทนคืออิตาเลียนเบโซนะคะตอนนี้น้ำมันก็ตั้งหม้อเรียบร้อยนะคะจะมาทำที่กระทะนะคะเพราะว่าขี้เกียจนะคะไปทำบนเตาง่ายๆดีนะคะน้ำมันก็ร้อนแล้วนะคะก็ใส่พริกลงไปค่ะทำง่ายๆค่ะสไตล์แม่บ้านอเมริกันนะคะมื้อนี้เขาคั่วกับพี่น้องเขาคั่วเฮ็ดอาหารให้สามีค่ะอันนี้อาหารไทยนะคะพริกจะไม่ใส่เยอะเพราะว่ากลัวสามีเขาเผ็ดเดี๋ยวผัดพริกให้หอมนะคะผัดพริกให้หอมแล้วเราก็ใส่เนื้อหมูลงไปค่ะอันนี้จะไม่สับนะคะใส่ตามที่หมูมีทำง่ายๆค่ะหลังจากนั้นเราก็บี้นะคะบี้ค่ะพี่น้องบี้ให้แตกเลยค่ะเสียงมันจะดังไปหน่อยนะจางแน่เลยเราผู้ใดthank youโอ้โหกลิ่นที่เพ่งไปทั่วบ้านเลยผัดเนื้อนะคะโอ้ย my god กลิ่นพริกแรงมากค่ะแบบนี้นะคะเราก็จะใส่ซีอิ๊วดำค่ะเพิ่มสีสันนะคะแล้วก็ตามด้วยซอสภูเขาทองค่ะเพิ่มรสชาตินะคะแล้วก็ตามด้วยน้ำตาลใส่ไปเลย1 ช้อนโต๊ะนะคะ1 ช้อนโต๊ะและน้ำมันหอยนะคะจากนั้นขาดไม่ได้นะคะต้องกดไฟแรงๆนะคะใส่กระเพราลงไป
นี่ก็ไม่ไข่เจียวตำที่กันนะคะก็คุณสามีเขาจะทำที่เขาไม่ได้นะคะพาคุณสามีเองนะคะผัดกะเพราง่ายๆเลยนี่ก็ปิดไฟเล็กแล้วค่ะกลิ่นหอมมากเสร็จเรียบร้อยค่ะผัดกะเพรานี่ค่ะเมนูนี้เอามาฝากกันนะคะค่ะพร้อมเสิร์ฟค่ะเมนูผัดกะเพราแล้วก็ข้าวผัดนะคะแล้วก็พร้อมด้วยไข่เจียวนะคะไม่ใช่ไข่เจียวไข่ดาวนี่ค่ะแล้วก็ของว่างนะคะก็จะมีเอ็กโรทอดนะคะนี่ค่ะพร้อมเสิร์ฟค่ะโอเคค่ะสำหรับเมนูวันนี้ก็เอามาฝากกันนะคะจากแม่บ้านอเมริกาค่ะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะคะโอเคนะคะสวัสดีค่ะเมนูนี้ก็คืออาหารของปูนาเองค่ะพี่น้องกินขนมจีนนะคะวันนี้จะไม่กินข้าวเพราะขนมจีนมันก็มีคาร์โบไฮเดรตอยู่แล้วนะคะก็นี่ค่ะส้มตำแล้วก็แคบหมูแล้วก็ผักสดๆจากสวนแล้วก็ปลานี่ค่ะปลาก็ตกอยู่หลังบ้านเนี่ยพี่น้องนี่ค่ะอาหารแซ่บๆอาหารเย็นมื้อนี้ของปูนานะคะสำหรับนะคะมื้อนี้นะคะอาหารไทยล้วนๆจังใดกับฝากติดตามนะคะถ้ารักปูนานานๆก็ฝากกดไลค์กดแชร์ฝากติดตามด้วยนะคะโอเคนะคะปูนาก็จะลงมือค่ะพี่น้องสวัสดีค่ะ